เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะน่ากินจังหอมไหมเฮ้ยหอมนะสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะฮะในวีคนี้เนี่ยเราจะมาในเรื่องของผักที่หลายๆคนพอแถบเอเชียเราเห็นปั๊บนี่บางทีก็จะงงๆหน่อยว่าไอ้ผักชนิดนี้นี่เราจะเอามาทำอะไรกินดีวะปกติเราก็จะเห็นเขาจะเอาไปผัดกับตับนะฮะเนยแล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริกหรือไม่ก็ทำเป็นสลัดอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราไปในร้านต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้สุกัญญาจะนำสิ่งนี้นะครับนี่มันคือบล็อกโคลีบล็อกโคลีคือเขาบอกว่าบล็อกโคลีเนี่ยมีสรรพคุณในเรื่องของการฟอกปอดอย่างดีนะครับดังนั้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวมีอยู่ใต้คลิปนะครับแต่ตอนนี้เราก็มีอาหารเหลืออยู่แค่นี้เลยเหลืออยู่แค่นี้เลยครับเหลือไข่ซื้อไว้คือไข่เนี่ยคือจำเป็นกว่าใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะว่าคนแก่ก็ต้องมีโปรตีนจากไข่นะครับทานสุกนะเด็กเองก็ต้องมีโปรตีนจากไข่เหมือนกันเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อและเคยได้เรียนกันมาจำได้ไหมว่าไข่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพราะฉะนั้นไข่กินได้ทุกวันครับแต่มีข้อแม้แค่อย่างเดียวคือต้องกินสุกเดี๋ยววันนี้จะนำผักบล็อกโคลีนะครับซึ่งมีสีเขียวเป็นโคโรฟิลนะผสมกับไข่ทำเหมือนชะอมทอดไข่เลยครับไปลุยลองดูดิมันจะออกมาเป็นไงวะ น่าจะได้สิ จำเลยใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวเราจะใส่โขลกสามเกลือครับนี่อ่ะทีนี้เราจะใส่นี้ด้วย น้ำจิ้มแจ่วเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะน่ากินจัง หอมไหม เฮ้ยหอมนะ
อร่อยมากเลย เอียงหูมาสาวใหญ่ใจสวยค่ะ ไข่เจียวใส่บรอกโคลีข้างในวิ Amazing ไม่ขมใช่ไหม ไม่ขมเลยครับ อร่อยมาก ดิสค่ะบอกเลยนะยายมันเริ่มมาจากข้างใน นั่นแหละฮะ มันก็ง่ายๆอย่างนั้นแหละเนาะจะบอกเลยว่ารสชาติดีมากต้องไปลองทำที่บ้านนะครับ แล้วก็วัตถุดิบหาง่ายครับบรอกโคลีตอนนี้ก็มีขายทั่วไปอยู่สมัยก่อนนี้จะแพงมาก แต่เดี๋ยวนี้มันก็ลดลงแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะฮะมันไม่ได้แพงเพราะว่าเขาผลิตไม่ได้แต่ว่ามันแพงเพราะว่าน้ำมันมันแพงครับมันเกี่ยวข้องกันนั่นแหละนะครับเมื่อกี้นี้ที่เห็นไปในคลิปเนี่ยครับก็จะเห็นว่าเราใส่ทุกอย่างที่ผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอลงไปทอดในกระทะเนี่ยในขณะที่น้ำมันไม่ร้อนคือไม่ร้อนมากแล้วค่อยๆปล่อยให้มันค่อยๆเขาเรียกเดือดขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งไข่สุกนะสิ่งที่เห็นได้ชัดคือไข่ไม่อมน้ำมันครับน้ำมันเหลือติดกระทะบานเลยลองทำดูนะครับในเรื่องของการกินของทอดแต่ว่าเราไม่ต้องทอดในลักษณะที่ไฟมันแรงจัดมากเพราะว่าน้ำมันเวลาที่เจอความร้อนสูงมากๆครับโมเลกุลของมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีทอดแบบที่ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากครับค่อยๆไปใจเย็นๆช้าๆฟูไม่เกี่ยวครับ อร่อยไม่อร่อยต่างหากที่เกี่ยวข้อง ใส่น้ำจิ้มแจ่วลงไปด้วยบอกเลยว่า Amazing ลองดูสิครับขอบคุณมากที่แวะเวียนมาชมในทุกๆวันศุกร์ขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็ใครคอมเมนต์ไว้ขอให้พระเจ้าอวยพรมากๆเลยนะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งสุกัญญาอ่านทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณมากสำหรับกำลังใจขอพระเจ้าอวยพรครับสุขภาพแข็งแรงเราเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสวัสดีครับเลิศ บอกเลยนะยา